แซฟ888เตรียมพาคุณไปเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่บนเรือที่หรูหราที่สุดและดีที่สุดในเวลานี้3 ชั่วโมงเต็มกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาบนเรือ Royal Galaxy Cruise ดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดลักชัวรี่ดินเนอร์อาหารเย็นสุดพรีเมียมในบรรยากาศเหนือความคาดหมายร่วมกันในวันพุธที่ 13 มีนาคม 2567 ณ Terminal 21 พระราม 3 เพียงซื้องาดำ2 กล่องในราคา 2,000 บาท จากปกติ 2,500 บาท สั่งซื้อได้ที่ระบบ e-credit แล้ววันนี้ด่วนมีจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook และ Line@ Official แซฟ888